นี้กับบ้านว่างตะปูแล้วก็กอดเสาต้นนั้นเขามาใส่ต้นนี้ก็ดันเข้าไปขิ้งกับของมากอดจำกับไปจำเน้นแห้งๆเปิกลงไป